บัดรอบหมดทีนี้ไปไกลๆเลยไปไกลๆระวังสุดเออเร็วมาหมูเจี๊ยบทีนั้นตัวเลยทำไมรู้สึกว่าถ้าอยู่นิ่งๆเรือมันเอียงเอ้ยไหมถ้าใส่ไอ้ฟ้าอะไรนะขวดน้ำไปได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นก็จริงอยู่แต่มันไม่เอียงหรอกฟ้องแม่มีการกินน้ำจังเลยมาวิ่งช่วยกูว่าเท้าดูค่ะน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงแล้วพ่อลดลงพอรู้สึกว่าดูน้ำพายเรือเพียงข้างเดียวเรือมันโยกอยู่นิ่